ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับนำเสนอการตรวจเช็คซ่อมกล่องรีเซิเวอร์นะครับของ Idea Z นะครับตัวนี้นะครับ Idea Z แกะดูแล้วครับดูรุ่นนี้ท็อป 10 นะครับ OTA B3 นะครับดูอาการครับมีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับแกะไว้แล้วแหละจะเป็นการไม่เสียเวลาเปิดปุ๊บไฟไม่ขึ้นนะครับแกะกันก็วัดแหล่งไฟดูนะครับไฟเข้าหรือยังนะครับเปิดสวิตช์แล้วตรงสาย AC นี่นะครับนี่นะเช็ดตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับตรงสายไฟเข้าก่อนโอเคมี AC แล้วครับ230 229 โวลต์นะครับมาแล้วไฟไม่เข้าไฟไม่จ่ายนะครับวัดตรง IF in ตั้งเป็น DC นะครับDC ตรง IF in ก็ไม่มีจ่ายนะครับโอเคตรงจุดต่างๆนี่แหละตรงนี้ไม่มีแรงไฟบอกนะครับจะต้องเป็น DC แน่นอนนี่มีตรงนี้นะครับรุ่นนี้จะมีตรงนี้จะมีเขียนบอกว่าอะไรบ้าง 3.3 โวลต์แล้วก็กาวแล้วก็23 โวลต์นะครับวัดนะครับพอเห็นนะครับเดี๋ยวลำบากนิดนึงมือเดียวไม่จ่ายนะครับ0 โวลต์นะครับ3.3 โวลต์กับกาวไม่จ่ายนะครับโอเคดูที่ซัพพลายนะครับดูที่แผงความร้อนโอเคปรากฏว่าซัพพลายระเบิดนะครับช็อตตัวนี้ช็อตนะครับสรุปว่าตัวนี้ซัพพลายน่าจะเสียนะครับซัพพลายเสียอยู่นะครับง่ายๆเดี๋ยวง่ายๆซัพพลายเสียเบอร์อะไรไม่รู้โอเคใช่ไหมมีกล่องหนึ่งอยู่ที่ใช้ได้อยู่นะครับขอแกะแป๊บนึงแกะแล้วครับน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นท็อป 10 เหมือนกัน OTA 3 พัทนะครับนี่3 พัทตัวนี้ 3B3 เฉยแรงไฟเดี๋ยวดูกันนะครับน่าจะเหมือนกันนะครับแรงไฟเหมือนกันนะครับโอเคมี23 โวลต์กาว 3.3 โวลต์นะครับแสดงว่าบอร์ดใช้กันได้นะครับโอเคมีช่างแมวลองซัพพลายเอาซัพพลายชุดนี้มาใส่ตรงนี้เลยนะครับเอาง่ายๆนะครับซัพพลายใส่กันได้แน่นอนเดียวถอดใส่เลยก็ได้นะครับจะง่ายกว่ามั้งสวิตช์ก็น่าจะเหมือนกันนะครับลองใส่ก่อนว่าเครื่องนี้จะใช้ได้ไหมนะครับดูว่าเสียอย่างอื่นด้วยนะครับโอเคครับยังก็ลงอีกอยู่ตำแหน่งก็คิวไม่แน่ใจนะครับมาดูเบอร์ที่มันไม่ช็อตถ่ายไว้กันนะครับไม่มีเบอร์กันนะครับเดี๋ยวดีของลูกค้ามาพอดีเป็นเบอร์อะไรเนี่ย Q3 725นะครับ WSL นะครับใช่ปะไม่คิวก็0นะครับตำแหน่ง Q2 นะครับเป็นฮันเตอร์นะใช่โอเคครับเดี๋ยวลองกันลองดูก่อนใช้ได้หรือไม่ได้นะครับโอเคบอร์ดเสียบกันได้ตรงกันนะครับตรงกันซัพพลายก็ได้เสียบกันได้โอเคขอยึดน็อตไปสักตัวนะฮะเดี๋ยวพลาด
ตูมตามมางานงอกอีกโอเคปิดน็อตแล้วครับเสียบปลั๊กรองแล้วนะครับโอเคสวิตช์ดูซิไฟ power ติดนะครับสีแดงติดไฟตัวเลขขึ้นนะครับเดี๋ยวดูก่อนภาพขึ้นไม่เอ่ยเช็คไฟกันครับสัญญาณภาพทีวีออกไม่เอ่ยนะครับเดี๋ยวขอเช็คแรงไฟกันแล้วกันไฟ23โวลต์นะครับโอเคจ่ายที่25โวลต์นะครับ25โวลต์ตัวนี้นะครับตัวหนึ่ง 3.3 โวลต์นะครับโอเคอยู่ที่3โวลต์นะครับโอเคไฟจ่ายนะครับแล้วก็ดูไฟ IF in นะครับจ่ายไหมโอเคจ่ายที่14โวลต์นะครับตัวนี้14โวลต์นะครับ IF in ออกแล้วนะครับตัวเลขขึ้นลองกดเปลี่ยนช่องดูนะครับได้ไหมโอเคเปลี่ยนช่องได้นะครับเดี๋ยวโลโก้ไม่ขึ้นเหรอสายหลวมของช่องแมวเดี๋ยวนะหน้าจอขอดูสายแป๊บนึงครับอาจจะรวมนะครับเช็คแล้วสายก็ไม่เกี่ยวนะครับจะมีปัญหานะครับนี่บอร์ดตัว ICPU นี่ครับร้อนจีเลยนะครับมือพองแน่นะครับจับหน่อยเดียวโอ้โหเสียแน่นอนนะครับบอร์ดมีปัญหานะครับตัวนี้สั่งออกแต่ว่าวิดีโอไม่ออกนะครับตัวนี้น่าจะเสียบสายสัญญาณผิดมั้งเอาเสียงมาเข้าภาพด้วยเหลืองลองนะไม่ออกนะครับก็คือถึงเราจะเปลี่ยนซ่อมสะพายเสร็จก็วิดีโอไม่ออกอยู่ดีนะครับแต่ก็นี่รับได้นะครับกดเปลี่ยนช่องได้แล้วกดรีโมทล่ะรีโมทได้นะรีโมทก็กดได้บูตหน้าจอไม่ขึ้นนะเปิดไม่ติดด้วยคือกดเปลี่ยนตัวเลขอะไรได้รีโมทก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าหน้าจอวิดีโอไม่ออกนะครับน่าจะมีปัญหาที่ IC วิดีโอด้วยนะครับโอเคช่างแมวก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมนะครับกล่องรีเซิเวอร์นะครับกล่อง Idea Z นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมผลงานตัวนี้ก็อย่างที่ว่าซัพพลายพังนะครับแต่ก็อย่าหลงดีใจไปนะครับไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับร้อนจนระเบิดนะครับเสียจริงนะครับ